ต้องใช้เครื่องมือใช่ไหมเนี่ยแค่นั่งตัวข่งนะมันนั่งอย่างนี้เนี่ยออกมาหลังข่งเดี๋ยวก็หลังข่งไม่เจอได้ไงอันนี้โอเคแล้วใช่ไหมอย่าเพิ่งเนี่ยมันเนี่ยทำเนี่ยโต๊ะมันไม่ชัดเจนทองทะลุข้างหน้าแล้วมันอะไรทองทะลุโต๊ะเนี่ยพื้นเนี่ยลงทะลุ